วิปัสสนากับสมถะมันใกล้เคียงกันสมถะมันต้องเข้าไปจมอยู่ข้างในเพื่อเข้าถึงฐานของความสงบหรือความตั้งมั่นโดยมีสติเป็นตัวหนุนและมีสมาธิตั้งมั่นส่วนเรื่องวิปัสสนาเนี่ยเราจะไม่เข้าไปจมอยู่ในความสงบจะไม่เข้าไปจมอยู่กับฐานแต่เรามีฐานของเราก็คือสะกดรอยตามนั่นหลักของการดูจิตไม่ใช่ไปดักดูหรือไปจ้องดูไม่ใช่ไปดักรู้หรือไปอวดรู้แต่ให้รู้ตามความเป็นจริงดังนั้นสมถะวิปัสสนาเราต้องใช้ให้เหมาะสมหลักของการภาวนาเราต้องเข้าใจวิธีฉะนั้นวิธีสำคัญที่สุดเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้บอกวิธีไว้ว่าต้องทำยังไงท่านบอกแค่หลักๆก็คืออุบายทีนี้เมื่อเราเข้าใจวิธีเท่านั้นเนี่ยการปฏิบัติมันก็จะก้าวหน้าสำคัญอยู่ที่เทคนิคฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาคือการเรียนรู้นั้นก็คือเรียนรู้ตัวเราเองทีนี้เราจะเรียนรู้ตัวเราเองยังไงเราก็ต้องอยู่กับตัวเองคอยเรียนรู้ตัวเองด้วยการสังเกตตัวเราสังเกตอาการของกายและสังเกตอาการของใจนั้นหลักของการสังเกตนั้นเราจะเป็นผู้ศึกษาจะเป็นผู้สังเกตแต่จะไม่ไปวิจารณ์วิจัยวิเคราะห์หรือไปหาเหตุผลใดๆในอาการของกายและในอาการของใจเพราะทุกๆอาการของกายใจนั้นเขาแสดงออกมาด้วยความเป็นเหตุเป็นผลของเขาหากเราเอาเหตุผลของความคิดหรือว่าสังขารเข้าไปหมายว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เราก็จะหลุดออกจากวงจรของการฝึกวิปัสสนานั่นคือการใช้วิปัสสนึกหรือวิปัสสเดานั่นหลักวิปัสสนาก็คือไม่ต้องทำอะไรเรียนรู้อย่างเดียวดังนั้นการเรียนรู้ตัวเราเองก็ต้องวางรู้ให้เป็นธรรมชาติกายของเราก็ต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติและใจก็ต้องปล่อยเป็นธรรมชาติให้เขาทำหน้าที่ของเขาเองกายและใจก็ให้ทำหน้าที่ของเขาเองไม่ต้องไปต้านไม่ต้องไปคัดค้านหรือปฏิเสธแค่ระลึกรู้ตามความเป็นจริงของอาการกายอาการใจเราทำตัวมันว่าคอยเป็นผู้สแกนหรือคอยเป็นผู้สังเกตคอยสืบสวนตัวเราเองว่าพฤติกรรมของเรากำลังทำอะไรเหมือนว่าเราเป็นนักสืบนั้นหลักของการสืบสวนนั้นนักสืบนั้นเขาจะไม่ให้ผู้ต้องหารู้ตัวว่ากำลังโดนตามสืบอยู่หลักของการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันหากเราไปเข้าไปแทรกแซงในตัวเราก็จะไม่เห็นธรรมชาติของตัวเราเลยเพราะเราไม่ได้เป็นผู้ทำเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เข้าไปจำหรือเราไม่ได้เป็นผู้เข้าไปคิดแต่เราจะเป็นผู้ระลึกรู้ตามความเป็นจริงของอาการกายเทคนิคง่ายๆก็คือให้เรามีรู้อยู่ตัวหนึ่งซึ่งกำลังเรียนรู้ตัวเราเองเปรียบเสมือนว่าเรามีอยู่คนหนึ่งคือธรรมชาติที่มันเดินออกหน้าไปแต่เราก็สะกดรอยตามเดินตามไปอยู่ห่างๆนั่นแหละจะทำให้รู้การกระทำของที่ล่วงหน้าไปแล้วนั่นหลักของการดูจิตไม่ใช่ไปดักดูหรือไปจ้องดูไม่ใช่ไปดักรู้หรือไปอวดรู้แต่ให้รู้ตามความเป็นจริงดังนั้นการที่เราจะรู้ตามความเป็นจริงนั้นก็ต้องปล่อยให้ความจริงเขาปรากฏล่วงหน้าไปก่อนและเราก็สะกดรอยตามความจริงนั้นความจริงที่เกิดขึ้นมาทางกายนั้นเขาจะแสดงเห็นธรรมชาติทั้งหมดสิ่งที่เป็นธรรมชาติเขาแสดงแบบตรงไปตรงมา
ตั้งกายก็แสดงออกแบบตรงไปตรงมาใจก็แสดงออกแบบตรงๆไม่ได้มีเสแสร้งใดๆเลยเป็นธรรมชาติทั้งหมดแต่เรามีรู้อยู่ซึ่งกำลังเรียนรู้ธรรมชาติของตัวเองเมื่อเรากำลังเรียนรู้ธรรมชาติของตัวเองสิ่งที่เราจะได้ก็คือได้เกิดความรู้เท่าทันว่าพฤติกรรมเป็นอย่างนี้เพราะวงจรแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเพราะนั้นการที่เราเห็นธรรมชาติของตัวเองเกิดขึ้นบ่อยๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือรู้ย่อมปกติขึ้นมันเป็นธรรมชาติที่เราไม่ต้องไปต้านรู้จะปกติขึ้นสุดท้ายรู้ก็ไม่อะไรกับกายรู้ก็ไม่อะไรกับใจรู้จะไม่อะไรกับสภาวะใดๆเลยเพราะเรามีรู้ที่ฉลาดนั้นรู้ที่ฉลาดนั้นน่ะเขาจะเป็นยังไงเขาจะไม่เข้าไปยุ่งเพราะก็เพียรรักษารู้อยู่กับรู้เท่านั้นซึ่งมีฐานรู้ทั้งหมดอยู่ที่กายนี่คือหลักของวิปัสสนานั้นวิปัสสนากับสมถะมันใกล้เคียงกันสมถะมันต้องเข้าไปจมอยู่ข้างในเพื่อเข้าถึงฐานของความสงบหรือความตั้งมั่นโดยมีสติเป็นตัวหนุนและมีสมาธิตั้งมั่นจึงเข้าสู่กระบวนการของความสงบเพราะมีกำลังของสติสมาธิอบรมจนเข้าสู่ความสงบนั่นก็คือเรื่องของสมถะส่วนเรื่องวิปัสสนาเนี่ยเราจะไม่เข้าไปจมอยู่ในความสงบจะไม่เข้าไปจมอยู่กับฐานแต่เรามีฐานของเราก็คือสะกดรอยตามนั่นการที่เราสะกดรอยตามสิ่งที่เราเห็นก็คือสิ่งที่แสดงล่วงหน้าไปก่อนแล้วตัวอาการเขาแสดงออกไปแล้วมันคือเทคนิคตรงนี้ไม่ใช่ไปดักรู้ถ้าดักรู้เนี่ยเป็นสมถะถ้ารู้ตามเป็นจริงนั่นคือวิปัสสนาอันนั้นสมถะวิปัสสนาเราต้องใช้ให้เหมาะสมว่าการใดที่เราต้องการความสงบเราก็ใช้กำลังของสมาธิตั้งมั่นและพลังของสมาธิตั้งมั่นเนี่ยกิเลสต่างๆหรืออารมณ์ต่างๆระงับได้หมดสามารถระงับได้พระองค์จึงวางว่าสมาธินั้นเป็นสมาธิขั้นสุดท้ายคือสัมมาสมาธิเพื่อเป็นการกำราบกิเลสให้มันนอนลงไปส่วนสัมมาสตินั้นก็คือระลึกรู้ตามเป็นจริงในสติปัฏฐานสี่ก็เพื่อให้รู้อาการจนได้เกิดญาณรู้เกิดขึ้นนั้นมรรคองค์8ทุกข้อนั้นล้วนมีประโยชน์พระองค์กล่าวมาล้วนมีประโยชน์มีคุณค่าทั้งหมดท่านเรียงไว้เป็นลำดับลำดาว่ามรรคข้อแรกคืออะไรคือสัมมาทิฏฐิเห็นถูกเห็นกายมันแสดงอย่างนั้นมันถูกแล้วเห็นใจที่แสดงอย่างนั้นถูกแล้วนั่นเห็นถูกแล้วเห็นว่ากายเนี่ยบังคับบัญชาไม่ได้ใจนี้บังคับบัญชาไม่ได้นั่นคือเห็นถูกแล้วนั้นเราต้องทำความถูกต้องด้วยการเอารู้ไปรู้ในสิ่งที่มันถูกเพื่อเป็นการระงับตัณหาเรียกว่าสมุทัยเมื่อเห็นถูกแล้วเราก็ปล่อยสิ่งที่ถูกต้องนั้นไม่ไปคัดค้านต่อความจริงของความถูกนั้นเพราะนั่นคือธรรมชาติฝนตกแดดออกมันก็ถูกของมันกลางวันกลางคืนมืดสว่างก็ถูกของมันเราไม่สามารถจะไปแก้ไขหรือคิดว่าจงมืดจงสว่างตามอำเภอใจของเราต่อให้เราคิดขนาดไหนว่าจงมืดจงสว่างมันก็มีประโยชน์เพราะเราทำอะไรไม่ได้เลยนั่นคือความจริงเรียกว่าสัจธรรมนั้นสัจธรรมก็คือสิ่งที่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ทั้งกลางวันกลางคืนทั้งมืดสว่างทั้งสุขทั้งทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ในกายใจของเรานั่นคือสัจธรรมการเห็นความจริงเห็นความสัจธรรมนั่นจะทำให้ใจของเรายอมรับต่อความเป็นจริงของสัจธรรมเพราะใจเห็นสัจธรรมตามเป็นจริงว่าธรรมชาติมันเป็นของมันเช่นนั้นเองนี่คือเรียกว่าตถาตาทุกธรรมชาติมันเป็นของมันเช่นนั้นเองเป็นอยู่ยังไงตั้งอยู่ยังไงก็ดับไปอย่างนั้นมันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามกลไกของธรรมชาติแต่นี่ถ้าหากเราไม่มีกำลังพอเราจะไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปดังนั้นการที่เราเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบ่อยๆสิ่งที่เราจะได้คือญาณรู้แจ้งตามความเป็นจริงนั้นเรื่องของญาณเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับนักปฏิบัติทั้งหลายนั้นญาณรู้เนี่ยฝึกได้ทำไมถึงฝึกได้ธรรมชาติ
มันเกิดญาณรู้ได้เช่นมดเนี่ยมันรู้ได้ไงว่าฝนจะตกเพราะมันได้บทเรียนเวลาฝนตกอะไรน้ำท่วมรูมันก็เลยต้องรีบคาบไข่นี้ก่อนที่ฝนจะตกเพราะได้บทเรียนดังนั้นการปฏิบัติของเราก็เหมือนกันก็ต้องได้บทเรียนและบทเรียนที่จะเกิดขึ้นก็ต้องเรียนรู้ให้มันเป็นบททดสอบบทเรียนของเราจะจำบทเรียนว่านี่เราจะต้องแก้ไขยังไงเพราะฉะนั้นในโลกนี้มันมีแต่บทเรียนตั้งแต่เกิดมาเราก็ได้บทเรียนแล้วจากพ่อแม่พอโตมาแล้วก็ได้บทเรียนจากครูอาจารย์ที่สอนเราแล้วเมื่อจบแล้วเราก็ได้บทเรียนจากการใช้ชีวิตของเราจึงใช้ชีวิตได้เพราะเราได้มีบทเรียนนั้นการปฏิบัติธรรมก็ต้องมีบทเรียนก็เรียนจากตัวเราเองเนี่ยเรียนจากกายของเราเรียนจากใจของเราจนเกิดญาณรู้เกิดขึ้นเหมือนมดที่มันคาบไข่หนีเพราะรู้ว่าภัยกำลังมาอันนี้เหมือนกันหากเรามีญาณรู้ล่ะอะไรที่รู้ว่ามันเป็นภัยมันจะไม่เอาเข้ามาและก็จะไม่ออกไปด้วยเพราะมันเป็นภัยต่อตัวเราเองอันนี้คือหลักสำคัญญาณรู้จะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยบทเรียนประสบการณ์เยอะๆธาตุรู้จะได้ประสบการณ์เยอะๆจากการเข้าไปเรียนรู้สภาวะทั้งหมดของกายใจนั่นเอง